ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายในการบรรยายเรื่องไตรวรรยธรรมซึ่งเป็นคำรบที่13ในวันนี้อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าไตรวรรยธรรมเมื่อมนุษย์ยอมรับเอาเป็นเครื่องคุ้มครองโลกท่านทั้งหลายจะต้องทบทวนความจำว่าเราได้พิจารณากันโดยรายละเอียดถึงเรื่องไตรวรรยธรรมมาแล้วถึง12 ครั้งจากรายละเอียดทั้งหมดนั้นมีความหมายอย่างเดียวกันคือมุ่งหมายจะให้รู้จักสิ่งหนึ่งซึ่งมีลักษณะที่ประหลาดที่สุดหรือว่าสูงสุดก็เป็นเรื่องที่สูงสุดเมื่อมีประโยชน์ก็มีประโยชน์ที่สุดอย่างนี้เป็นต้นหากแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นเคยกับพวกเราจึงฟังดูเป็นเรื่องใหม่เป็นของใหม่หรือคล้ายกับว่าเป็นเรื่องเพิ่งจะค้นพบใหม่แต่ถ้าว่าโดยที่แท้แล้วก็เหมือนกับที่ได้กล่าวแล้วกล่าวอีกว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งใดและสูงสุดควรแก่นามว่าพระเจ้าหรือว่าเป็นต้นตอของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างนี้เป็นต้นในการบรรยายครั้งนี้จะได้กล่าวในลักษณะการสรุปความทั้งหมดนั้นเราพูดกันให้ครบถ้วนแต่โดยย่อและแสดงอานิสงส์ขั้นสุดท้ายคือข้อที่ว่าเมื่อมนุษย์ยอมรับเอาธรรมะนี้เป็นเครื่องคุ้มครองโลกแล้วผลจะเกิดขึ้นอย่างไรในที่สุดสำหรับความหมายคำนี้คือคำว่าไตรวรรยะนี่แปลว่ามีเพียงสิ่งเดียวอันเดียวในที่ทุกหนทุกแห่งและในตลอดเวลาไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นเวลาที่แบ่งเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตไม่ได้สิ่งใดมีอยู่ในลักษณะอย่างนั้นสิ่งนั้นก็เรียกว่าไตรวรรยธรรมโดยเวลาสิ่งใดมีอยู่ในที่ทั้งปวงไม่ยกเว้นที่ใดสิ่งนั้นก็เรียกว่าไตรวรรยธรรมโดยเนื้อที่คือไม่จะกล่าวโดยกาลก็ดีโดยเทศะก็ดีไม่มีขอบเขตไม่มีการแบ่งแยกเพื่อสิ่งนี้ดังนั้นจึงได้เรียกว่าไตรวรรยะ
คือความเป็นของสิ่งเดียวสิ่งนี้จึงมีลักษณะอย่างอื่นเพิ่มเติมมาอีกหลายลักษณะหรือว่าสิ่งที่จะมีอยู่ในที่ทั่วไปและตลอดทุกเวลาได้นั่นหมายความว่าต้องไม่มีการเกิดขึ้นหรือไม่มีการดับไปถ้าจะสมมติเรียกก็เรียกว่ามีแต่การตั้งอยู่แต่ก็ไม่ได้ตั้งอยู่เหมือนกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีการเกิดขึ้นและดับไปนั้นถ้าใช้คำว่าตั้งอยู่ก็หมายความว่าตั้งอยู่อีกชนิดหนึ่งไม่ได้ตั้งอยู่เหมือนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีการเกิดขึ้นและดับไปเมื่อไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการดับไปก็เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักตายจากหลักเหล่านี้ที่เราจะสรุปความในข้อที่ว่าคนเราจะรู้จักสิ่งนี้ได้โดยวิธีใดบ้างข้อนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะโดยทั่วไปอย่างแรกที่สุดก็คือด้วยอาศัยการศึกษาคือการฟังหรือการอ่านแล้วก็เชื่อไปตามที่ฟังหรืออ่านนี่เป็นชั้นแรกที่สุดตามธรรมดาคนเราก็มักจะมีแต่เรื่องฟังเรื่องอ่านคือได้ยินได้ฟังแล้วก็เชื่อกันอยู่โดยทั่วไปนี่ไม่เคยสำเร็จประโยชน์ถึงที่สุดดังนั้นจึงต้องมีสูงขึ้นมาตามลำดับว่าที่สูงขึ้นมาจากการศึกษาการฟังการเชื่อแล้วก็ต้องมีการใช้เหตุผลแม้ว่าจะเป็นการใช้เหตุผลตามทางตรรกหรือทางปรัชญาก็ยังดีกว่าที่จะไม่รู้จักใช้เหตุผลเสียเลยสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เชื่อด้วยนี่ก็ยังต้องใช้เหตุผลอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าเชื่อแล้วมันก็พอแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสิ่งที่เรียกว่าไกวัลยธรรมนี่ยังจะต้องใช้เหตุผลให้เข้าใจตรงตามที่ได้ยินได้ฟังเมื่อมีการใช้เหตุผลแล้วยังจะต้องทำต่อไปอีกก็คือการปฏิบัติตามที่มีเหตุผลชัดเจนอย่างไรถ้าการศึกษามันถูกต้องการใช้เหตุผลถูกต้องการปฏิบัติมันก็ถูกต้องทีนี้ใครจะเป็นคนบอกว่าถูกต้องหรือยังมันก็ต้องอาศัยการที่สังเกตเอาจากการปฏิบัตินั้นอีกทีหนึ่ง
ถ้าการปฏิบัตินั้นนำมาซึ่งผลที่เห็นได้ชัดเช่นอย่างน้อยที่สุดก็มีความทุกข์น้อยลงมีความสบายใจมีความอุ่นใจอะไรมากขึ้นหรือมีกิเลสเบาบางอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าการปฏิบัตินั้นถูกต้องทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายที่จะรู้จักสิ่งนี้โดยชัดเจนแท้จริงถูกต้องสมบูรณ์ก็คือการชิมรสของการบรรลุธรรมะอันนี้เมื่อจิตได้รู้จักในสิ่งที่เรียกว่ากายวัลยะกลายเป็นจิตที่มันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เป็นต้นมันมีรสอะไรเกิดขึ้นก็ชิมรสนั้นมาถึงขั้นนี้จึงจะเรียกว่าได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากายวัลยธรรมนั้นโดยครบถ้วนและขอให้ถือว่านี่เป็นหลักทั่วไปไม่ว่าในเรื่องอะไรแม้แต่เรื่องโลกที่อยู่ในโลกนี้จะประกอบการงานอะไรสักอย่างหนึ่งแม้แต่ที่สุดแต่จะทำไร่ทำนาก็ต้องอาศัยหลักเกณฑ์อย่างนี้ทั้งนั้นจะต้องศึกษาก่อนจะต้องใช้ครวญคำนวณทบทวนด้วยเหตุผลในสิ่งที่รู้มานั้นให้มันเป็นการแน่นอนแล้วก็ปฏิบัติลงไปเห็นอยู่ว่ามันก้าวหน้าไปอย่างถูกต้องจนกว่าจะได้ผลอันสุดท้ายมาชิมดูจึงจะเรียกว่าเรารู้เราเข้าใจเราเข้าถึงสิ่งนั้นๆจริงๆการกล่าวอย่างนี้เป็นการกล่าวไปตามหลักของพระพุทธศาสนาซึ่งมีความมุ่งหมายใหญ่อยู่ที่ว่าไม่มีส่วนใดที่จะเหลือไว้ให้เป็นความงมงายถ้ายังมีการเหลือไว้สำหรับความงมงายก็เรียกว่ายังไม่ใช่ถูกต้องตามหลักของพุทธศาสนาขอให้ท่านทั้งหลายถือหลักเกณฑ์อย่างนี้ไว้ว่าเป็นลักษณะของพุทธบริษัทในการบรรยายบางครั้งก็ได้ชี้เห็นชัดว่าในวัลยธรรมก็เล็งถึงอสังขตธรรมหรือถึงนิพพานแม้ว่าชื่อนี้จะไปพ้องกับคำบางคำในศาสนาอื่นแล้วก็ถือตามความหมายของพุทธบริษัทดังนั้นเมื่อเรารู้จักกายวัลยธรรมดีแล้วเราก็จะมองเห็นได้ว่าเรื่องธรรมที่เรียกนั้นไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่ความหมายหรือตัวจริงของสิ่งนั้นใครจะเรียกว่าอย่างไรนั่นมันเป็นเพียงเรื่องของภาษาแม้ว่าถ้อยคำที่เอามาเรียกนั้นจะมีความหมายต่างกันบ้างมันก็จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเพราะคนบางคนคือคนบางพวกบางหมู่บางยุคบางสมัย เขามีระดับแห่งจิตใจเป็นอย่างหนึ่งมีการศึกษาอบรมมาเป็นอย่างหนึ่งคือเรียกว่ามีวัฒนธรรมโดยเฉพาะของเขาอย่างหนึ่ง
ในคำที่พูดจึงต้องต่างกันถ้ามุ่งหมายจะให้หมายถึงสิ่งสูงสุดด้วยกันหรือมากที่สุดแต่ได้เล็งถึงสิ่งที่เป็นเบื้องต้นเป็นปฐมเหตุด้วยกันก็มีเรื่องมีคำสำหรับเรียกต่างกันสำหรับสิ่งที่เรียกว่าไตรวัลยธรรมนี้จึงอาจจะใช้คำได้ต่างๆกันจนถึงเพราะว่าทุกศาสนามีสิ่งนี้และจะเรียกชื่อมันไว้โดยคำที่ต่างๆกันในที่นี้อยากจะสรุปความหมายหรือทบทวนความจำแก่ท่านทั้งหลายครั้งหนึ่งเราจะรู้จักสิ่งนี้โดยความเป็นอะไรได้บ้างเราจะรู้จักไตรวัลยธรรมโดยความเป็นอะไรได้บ้างขอให้คอยฟังและสังเกตดูให้ดีจะช่วยให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าไตรวัลยธรรมนั้นดีขึ้นในหมู่คนที่อยู่ในยุคสมัยแรกเริ่มที่รู้จักแต่เรื่องทางวัตถุคือรู้จักแต่เรื่องที่เป็นบุคคลเป็นสิ่งมีชีวิตรู้สึกคิดนึกอย่างบุคคลเขาก็ต้องคิดว่าไอ้สิ่งสูงสุดที่สุดนั่นก็ต้องเป็นบุคคลตัวอย่างเช่นคนป่าสมัยแรกและคนป่าสมัยต่อมาจนกระทั่งจะไม่เป็นคนป่าอยู่แล้วเขาก็รู้จักแต่สิ่งที่เรียกว่าบุคคลคือมีชีวิตมีตัวมีตนเหมือนกับตนนั่นสิ่งสูงสุดนั่นก็อยู่ที่บุคคลชนิดนั้นคำที่มีความหมายอย่างเดียวกับคำว่าพระเจ้าหรือพระเป็นเจ้านี่ก็เกิดขึ้นแต่มีความหมายเป็นบุคคลเหมือนกับคนเรานี่เป็นเหตุให้เกิดคำว่าพระเจ้าขึ้นมาให้รู้จักใช้คำว่าพระเจ้าขึ้นมาในหมู่มนุษย์ทั่วอะไรก็ต้องให้สิ้นสุดอยู่ที่พระเจ้าเพราะว่าเก่งกว่าสิ่งใดทั้งหมดคือสร้างสิ่งใดก็ได้ยุบสิ่งใดก็ได้ความคิดก็ค่อยๆขยายออกไปจนให้พระเจ้าทำอะไรได้พระเจ้ามีอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่งพระเจ้าคอยดูเราอยู่นี้เขารู้ได้เพียงแค่นี้เพียงเท่านี้ถ้าจะถามเขาว่าอะไรเป็นต้นตอของทั้งหมดเขาก็ตอบสิ่งนี้อะไรสร้างสิ่งทั้งหลายมาเขาก็ตอบสิ่งนี้หรือว่าในที่สุดก็จะต้องสลายไปเพราะอำนาจของสิ่งนี้คำนี้จึงเกิดเป็นคำใหม่และน่ากลัวที่สุดขึ้นมาในหมู่มนุษย์มนุษย์ไม่ทันจะรู้อะไรมากมายแต่ก็รู้จักสิ่งที่น่ากลัวที่สุดน่าเคารพน่าเกรงขามที่สุดขึ้นมาก่อนที่ต่อมาเจริญวิชาความรู้ความคิดมันสมองไปรู้จักสิ่งซึ่งไม่ใช่วัตถุคือเป็นเรื่องของจิตของนามธรรมของความรู้ก็เลยไปเชื่อทางนามธรรมมากขึ้น
นั้นเขาจึงมีความคิดสูงขึ้นไปถึงกับว่าไอ้ที่เรียกว่าพระเป็นเจ้านี่ถ้าจะไม่ใช่อย่างคนเราเสียแล้วจะต้องเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งลึกลับกว่าหรือไกลไปกว่ายุคต่อมาสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าหรือสิ่งสูงสุดนั้นมันจึงเลื่อนไปยังสิ่งที่เป็นนามธรรมแม้จะใช้คำเดียวกันว่าพระเจ้าอยู่ตามเดิมก็เปลี่ยนความหมายเป็นนามธรรมคือสิ่งที่ไม่เห็นตัวไม่มีรูปไม่มีร่างอย่างคนไม่มีจิตใจอย่างคนแต่กลับมีอำนาจสูงสุดความคิดที่ว่าโลกเกิดขึ้นและโลกจะดับไปนี่ก็ยังคงมีอยู่โลกเกิดขึ้นก็ได้อำนาจสิ่งสูงสุดอันนี้โลกจะดับไปก็จะต้องด้วยอำนาจของสิ่งสูงสุดอันนี้ทั้งที่ไม่ใช่เป็นบุคคลแต่เป็นอะไรก็ยังไม่รู้ก็เลยต้องเรียกว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปตามที่จะนึกได้แต่ก็ไม่ทิ้งความหมายคำว่าพระเจ้าเพราะคำว่าพระเจ้านั้นมันมีความหมายยืดหยุ่นได้มากสูงสุดประเสริฐที่สุดอะไรที่สุดอยู่ที่พระเจ้าเท่านั้นถ้าเป็นอย่างคนก็สูงสุดอย่างคนถ้าไม่ใช่อย่างคนก็สูงสุดอย่างไม่ใช่คนขั้นต่อมาอีกมันมีความคิดที่ฉลาดขึ้นมาอีกก็มาเอาสิ่งที่เป็นธรรมะประเภทที่ตรงกันข้ามจากธรรมะธรรมดาที่เรียกว่าอสังคตะยังคำพูดเก่าๆก็ยังเหลืออยู่เรื่อยมาเช่นพระเจ้าคำนี้ก็เหลือมาอะไรก็เหลือมาจนมารู้จักสิ่งที่เรียกว่าอสังคตะก็เอาสิ่งนี้เป็นพระเจ้าเช่นเอาธรรมะประเภทอสังคตะมาเป็นพระเจ้าคำที่เก่ายังเหลืออยู่อย่างว่าในพระบาลีมีคำว่าที่สุดแห่งโลกที่สุดแห่งโลกคำนี้ต้องมีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าแน่นอนคือเป็นคำที่ใช้พูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดเพราะมีคนมาถึงกระทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่สุดโลกอยู่ที่ไหนเขาได้เที่ยวค้นหาจนหมดความสามารถแล้วก็ไม่พบที่สุดแห่งโลกอยากจะพบที่สุดแห่งโลกนี่ก็แปลว่าเป็นคำที่เขาพูดกันอยู่ก่อนก็ต้องการกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดโดยที่เขายังยึดถือในทางวัตถุเขาก็เที่ยวหาไปทางวัตถุไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกจุดขอบจากเขตจักรวาลแล้วก็ไม่พบที่สุดตรงมันพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงแสดงธรรมว่าที่สุดในโลกที่สุดของโลกมันอยู่ในร่างกายนี้อย่างนี้เป็นต้นนี่เพื่อจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าความเฉลียวฉลาดของมนุษย์นั่นเกิดเลื่อนขึ้นมาอย่างไรจากที่สุดโลกที่อยู่ที่ผิวโลกกลายเป็นมาอยู่ในจิตใจถ้าเราทำอะไรให้มันสิ้นสุดได้ในจิตใจเกี่ยวกับโลกแล้วโลกก็จะสิ้นสุดไปด้วยถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่ามองเห็นความที่มันไม่ใช่โลกมันไม่ใช่มีโลกอย่างที่เชื่อกันหรือหวังกันหรืออะไรอย่างนั้นมันเป็นเรื่องมายาทั้งนั้นต้องดับความคิดนึกรู้สึกยึดมั่นถือมั่นนั่นเสียโลกมันจึงจะสิ้นสุดอย่างนี้เป็นต้นขอให้พิจารณาดูว่าไอ้คำเนี่ยเปลี่ยนมาตามความฉลาดรู้สึก
ได้สูงยิ่งขึ้นไปของมนุษย์เรานี่เองทางฝ่ายตะวันออกเราที่ขอให้สนใจก็คือลัทธิเต๋าซึ่งถือกันว่าเป็นลัทธิฝังเหลาจื้อพ้องสมัยกันกับพระพุทธเจ้าก็เลยพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเต๋าซึ่งถ้าแปลก็ต้องแปลว่าธรรมหรือธรรมะอีกนั่นเองแต่เป็นธรรมหรือธรรมะชนิดอสังคตะหรือมีอยู่ก่อนสิ่งใดกระทั่งมามีธรรมหรือธรรมะชนิดลูกเด็กๆเมื่อวานนี้เป็นต้น เพราะว่าคำสอนเรื่องเต๋านั้นได้พูดถึงสิ่งที่มิได้มีอยู่อย่างตลอดกาลถ้าจึงมาถึงสิ่งที่มีอยู่ตลอดกาลอย่างนี้ลองคิดดูมันไกลเท่าไรความไม่มีอะไรอยู่เลยตลอดกาลนั้นก็เรียกว่าเต๋ามีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ต้องมีความมีอยู่แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีความมีอยู่นั้นตลอดกาลถ้าก็มันมีอยู่โดยวิธีของมันเองไม่เหมือนกับสิ่งใดแล้วก็มีอยู่ตลอดกาลสิ่งนั้นเป็นชื่อแรกของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มาเป็นฟ้าเป็นดินในตอนหลังๆนี้นี่ก็แปลว่าเขาก็รู้สิ่งซึ่งคนธรรมดาไม่เคยนึกเคยฝันแล้วก็เป็นต้นกำเนิดเป็นปฐมเหตุเป็นของไอ้สิ่งที่หลังๆซึ่งรู้จักกันดีในทางตะวันออกก็เป็นอย่างนี้ถ้าข้อความที่เขาเขียนไว้นั้นเป็นความจริงนะถ้าว่าคนชื่อเหลาจื้อได้เกิดขึ้นในประเทศจีนพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้าได้กล่าวข้อความนี้ไว้ถ้าเรื่องนี้มันไม่จริงมีคนมันแต่งขึ้นหลังจากที่พระพุทธศาสนาหรือศาสนาอะไรก็ไปถึงประเทศจีนแล้วแต่งคัมภีร์นี้ขึ้นมาอย่างนี้เขาเรียกว่าไอ้ตัวเหลาจื้อนั่นก็เป็นอากาศธาตุไปแต่ถึงอย่างไรก็ดีเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่รับรองกันอยู่ว่าคนที่ชื่อเหลาจื้อนี่ก็ได้สอนสิ่งนี้ไว้จริงคือสิ่งที่เรียกว่าเต๋าสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรอยู่ตลอดอนันตกาลแล้วก็คลอดออกมาเป็นสิ่งที่มีหรือเป็นอยู่เรื่อยๆไปเป็นอนันตกาลอีกเหมือนกันความที่ไม่มีอยู่ตลอดอนันตกาลได้คลอดความมีอยู่ตลอดอนันตกาลออกมา ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะรู้จักความคิดนึกของคนโบราณที่รู้ไกลไปถึงสิ่งหนึ่งซึ่งประหลาดซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับเวลาไม่ขึ้นอยู่กับเนื้อที่เป็นต้น ทีนี้เราจะมาดูถึงใกล้ๆเราคือพุทธบริษัทคือคำว่าธรรมะนั่นแหละที่คุ้นปากกับพุทธบริษัทที่สุดเมื่อถามว่าในสูงสุดก็กลายเป็นไม่ใช่พระเจ้าทีนี้ไม่อยากจะใช้คำว่าพระเจ้าใช้คำบรมธรรมใช้คำว่าอมตะอสังคตะอะไรไปทำนองนั้นถ้าถามว่าสิ่งเหล่านี้มีมาแต่เมื่อไรก็ต้องตอบว่ามีมาแต่ไม่รู้เมื่อไรเหมือนกันถ้ามันเป็นสัจจะจริงๆก็เป็นอสังคตะคือมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ไม่ต้องมีอะไรมาช่วยปรุงแต่งมันเป็นอยู่ของมันเองได้ถ้าอย่างนั้นมันก็มีอยู่ก่อนเหตุก่อนปัจจัยทั้งหลาย
ก็มีมาตั้งแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรถ้ามันเป็นอสังขตะนั้นก็ไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการดับไปมันก็ไม่ตายไม่มีการตายแล้วไม่มีอะไรเหมือนสิ่งนี้เพราะนั้นสิ่งนี้จึงต้องเรียกว่าสิ่งเดียวคือเป็นเอกสัจจะสัจจะเดียวของจริงแต่เพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็กลายเป็นบรมสัจจะคำพูดชนิดนี้มีมากคำเอามาพูดให้หมดไม่ไหวแต่เอามาแสดงพอให้หลับตาเห็นว่าไม่ต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งและมีสิ่งเดียวแล้วก็ไม่มีขนาดทั้งโดยทางเนื้อที่และเวลาไม่มีมิติใดๆแล้วก็ไม่มีเวลาใดๆที่จะไปจับกับสิ่งนี้ได้ก็ลองหลับตาดูว่ามันจะขนาดไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่ก็จะคำนวณไม่ได้ทั้งโดยขนาดทั้งโดยอายุนี่คือบรมธรรมหรืออสังขตธรรมหรือเอกสัจจะความจริงอันเดียวที่มีอยู่ก่อนสิ่งใดๆนิพพานคำว่านิพพานก็รวมอยู่ในคำนี้เป็นเพียงสัจจะอันเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรสูงสุดกว่านี้แล้วก็เป็นอะไรเป็นสักแต่ว่าธรรมชาติไม่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาของใครอะไรที่ไหนเป็นธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติอสังขตะนั่นจึงผิดแปลกจากธรรมชาติทั้งหลายที่คนเขารู้จักกันอยู่ เดี๋ยวนี้เรารู้จักกันแต่ธรรมชาติฝ่ายสังขตะคือรูปคือนามคือชีวิตธรรมดาสามัญซึ่งล้วนแต่ว่าต้องมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไปนี่คือธรรมชาติธรรมดาสามัญหรือสังคตธรรมไอ้ธรรมชาติที่ตรงกันข้ามจากนี้เราไม่รู้เราจึงไม่รู้จักสิ่งที่มีอยู่เพียงสิ่งเดียวเราไปรู้จักสิ่งที่มากมายหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านหลายโกฏจนไม่มีตัวเลขจะเรียกจะคำนวณได้แล้วก็ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของสูงสุดไม่ใช่ของที่เป็นอนันตะเป็นของเกิดดับยุบยับอยู่ก็ได้แก่สิ่งที่เราชื่อเขาเรียกทีหลังว่าสิ่งที่มีการเกิดอันไม่สิ้นสุดไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีการเกิดอันไม่สิ้นสุดก็แปลว่าเราทุกคนมันโง่รู้จักแต่สิ่งที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งที่ตรงกันข้ามนั้นไม่รู้จักก็เลยไม่รู้จักสิ่งสูงสุดซึ่งในที่นี้เรียกว่าไกวัลยธรรมในพุทธศาสนามีคำที่น่าสนใจอยู่คำหนึ่งคือคำว่าบรมธรรมแปลว่าสิ่งสูงสุดคำว่าบรมธรรมธรรมสูงสุดธรรมะสูงสุดนี่มันก็ยังแยกออกไปได้โดยที่ว่าเราจะมองกันในแง่ไหนบรมธรรมในฐานะที่เป็นสัจจะเป็นความจริงเป็นกฎเกณฑ์อันตายตัวนี่ก็เรียกว่าบรมธรรมได้เหมือนกันเป็นความจริงที่สูงสุด ก็คือกฎเกณฑ์เรื่องอสังขตะซึ่งตรงกันข้ามกับสังขตะหรือว่ากฎเกณฑ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับธรรมะทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าบรมธรรมในส่วนที่เป็นสัจจะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังขตะมันก็เป็นอสังขตธรรมเป็นเรื่องเดียวสิ่งเดียวอย่างเดียว
ซึ่งเรียกว่าไตรวรรณธรรมในที่นี้ที่นอกนั้นมันเป็นเพียงประกายที่แลบแป๊บๆออกมาจากสิ่งเดียวนั้น ก็เป็นของที่มีมากนี่บรมธรรมในฐานะที่เป็นสัจจะหรือเป็นกฎเกณฑ์ก็มีอยู่อย่างนี้นี่บรมธรรมที่สองก็คือบรมธรรมในฐานะที่เป็นการปฏิบัตินี่มันเกี่ยวกับมนุษย์แล้วเมื่อมนุษย์รู้จากบรมธรรมที่เป็นสัจจะแล้วก็เอามาปฏิบัติก็มีบรมธรรมที่เป็นส่วนการปฏิบัติของมนุษย์ภาษาโบราณในประเทศอินเดียมีคำว่าอหิงสาปรโมธัมโมการไม่เบียดเบียนเป็นบรมธรรมคืออย่าทำตนเองให้ลำบากอย่าทำผู้อื่นให้ลำบากอย่าทำใครๆให้ลำบากนั่นเป็นบรมธรรมคำนี้มันกว้างแยกออกมาเป็นการปฏิบัติในศาสนาไหนก็ได้รวมทั้งพุทธศาสนาด้วยถ้าปฏิบัติแล้วระงับความลำบากคือความทุกข์จะได้ก็เรียกว่าบรมธรรมคือการปฏิบัติบรมธรรมในส่วนที่เป็นการปฏิบัติที่บรมธรรมอย่างที่สามมันก็มาในรูปของผลของการปฏิบัติอย่างนี้มีพระบาลีโดยเฉพาะในพุทธศาสนานี่กล่าวไว้ชัดว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธาพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นบรมธรรมที่เป็นบรมธรรมในฐานะที่เป็นผลของการปฏิบัติรู้ดับทุกข์สิ้นเชิง หรือถ้าจะพูดเป็นสมมติหน่อยก็ว่าการเข้าสู่สภาพชนิดนั้นเข้าสู่นิพพานคือการเข้าสู่สภาพที่เป็นความดับทุกข์สิ้นเชิงเราสนใจคำว่าบรมธรรมก็จะต้องเป็นของที่สากลแก่เวลาแก่พื้นที่ตัวจะยุคไหนก็ตามเมื่อถิ่นไหนประเทศไหนยุคไหนก็ตามมันจะต้องเป็นกฎเกณฑ์อันนี้เพียงอย่างเดียวและต้องเป็นการปฏิบัติอย่างนี้เพียงอย่างเดียวจึงจะไม่มีความทุกข์ได้ผลมาก็ต้องเป็นเพียงอย่างนี้อย่างเดียวจึงจะเรียกว่าสูงสุดคือไม่มีความทุกข์งั้นเราเห็นได้ยิ่งขึ้นทุกทีว่าคำพูดนี้มันมากมายแล้วแต่จะพูดกันเมื่อไรที่ไหนในศาสนาไหนในยุคไหนที่ถ้าว่าจะเลิกบัญญัติว่าที่นั่นที่นี่ของนั้นของศาสนานั้นของศาสนานี้กันเสียทีก็ยังได้คือยกให้เป็นเรื่องของธรรมชาติพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่ประหลาดที่จะเข้าถึงธรรมชาติหรือว่ายกเอาสิ่งที่ยกเอาคำว่าธรรมชาติขึ้นมาเชิดชูแต่เดี๋ยวนี้เรายอมต่อรองกันว่าธรรมชาตินี้เป็นของธรรมชาติไม่ใช่ของพุทธศาสนานั่นจึงเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องกฎของธรรมชาติมีตัวธรรมชาติที่ปรากฏอยู่แล้วมีกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินี่จะเป็นกายวรรณธรรมที่บริสุทธิ์ที่ผ่องใสยิ่งขึ้นไปอีกคือเป็นสักว่าธรรมชาติเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติถ้าจะมีการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติถ้ามันเกิดผลขึ้นมามันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าธรรมชาติเช่นแม้จะเป็นนิพพานชั้นสูงสุดมันก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองออกมาตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
ปรากฏแก่จิตใจของคนที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอาตมาจึงอยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายทุกคนสนใจคำว่าธรรมชาติให้เป็นพิเศษยิ่งขึ้นไปกว่าที่แล้วมา แต่พร้อมกันนั้นก็ได้อาศัยคำว่าไตรวรรณยธรรมมาเป็นเรื่องสำหรับพูดจากันให้เข้าใจให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปถ้ารู้จักไตรวรณยธรรมก็จะรู้จักธรรมชาติมันสูงสุดเพราะไตรวรณยธรรมเป็นของใครไม่ได้มันเป็นตัวธรรมชาติเป็นของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติแต่ว่าคนเราเข้าไม่ถึงก็เลยยอมให้เขาบางคนบางพวกว่าเป็นพระเจ้าก็แล้วกันหรือแม้แต่ที่สุดจะพุทธบริษัทจะพูดว่ากรรมเป็นกรรมเป็นกรรมมาลิขิตเป็นไปตามกรรมอย่างนี้มันก็มีลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นบุคคลเพราะว่าไม่ค่อยจะมีใครเข้าใจหรือฉลาดจนถึงกับว่าคำว่ากรรมนี่ก็คือธรรมชาติถ้าบางทีมันก็ยังชอบใจในกรรมหรือว่าเกลียดกรรมโกรธกรรมอะไรก็ได้พูดว่าธรรมชาติจึงถูกต้องกว่าจะพูดว่ากรรมทั้งที่แท้เรื่องกรรมคือเรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องเป็นไปตามธรรมชาติที่คนมันยังติดพระเจ้ามากมันก็เรียกว่าพรหมลิขิตอะไรลิขิตไปตามเรื่องตามราวไม่ได้พูดว่าธรรมชาติลิขิตเขาชอบพระเจ้าก็กลายเป็นพระเจ้าลิขิตถ้าเชื่อกรรมก็ให้กรรมลิขิตแต่จิตใจยังไม่แจ่มแจ้งถึงก็จะรู้จักว่านี่เป็นสักว่าธรรมชาติถ้าเกิดมาไม่ได้รับคำสั่งสอนถึงที่สุดให้เข้าใจถึงธรรมชาติท่านจึงไปติดอยู่ครึ่งกลางๆที่พระเจ้าก็มีที่กรรมก็มีถึงแม้ในพุทธบริษัทเราเนี่ยก็ยังติดอยู่เป็นหลายๆชั้นยังถือพระเจ้าใดที่หนึ่งอยู่ก็มีทั้งที่เรียกตัวเองว่าพุทธบริษัทนั้นเราก็ต้องให้อภัยแก่ศาสนาอื่นลัทธิอื่นเขาก็ต้องมีอย่างเดียวกับเราเราเลิกดูหมิ่นกันเสียในเรื่องระหว่างศาสนานี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของมนุษย์นั่นเองถ้าเรายังไม่รู้จักธรรมชาติแท้ที่เป็นเพียงสิ่งเดียวอย่างเดียวเรื่องเดียวตัวเดียวเป็นต้นตอของสิ่งทั้งปวงแล้วก็เราก็ยังโง่อยู่ตราบนั้นนะฉันจึงได้ขอร้องให้ขนขวายศึกษากันให้รู้จักสิ่งนี้เสียโดยเร็วจนเรียกว่าธรรมชาติก็ดีที่สุดนะแต่ถ้ารู้จักธรรมชาติจริงน่าจะรู้ว่ามันเป็นอันเดียวกันทั้งหมดความที่มันเป็นอันเดียวกันทั้งหมดนี่เรียกว่าไตรวรรณยตาภาวะอย่างนี้เรียกว่าไตรวรรณยตาสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าไตรวรรณยธรรมคือสิ่งที่เป็นของสิ่งเดียวกันแท้ตลอดเวลาตลอดเนื้อที่พื้นที่ทีนี้ก็มาถึงความมุ่งหมายสุดท้ายที่เป็นการสรุปได้ทีหนึ่งว่าเราจะได้รับอะไรจะได้รับประโยชน์อะไรจากการเข้าถึงไตรวรรณยธรรมถ้าเราฉลาดกันทุกคนจนถึงกับรู้จักสิ่งที่เรียกว่าไตรวรรณยธรรมว่าตั้งอยู่อย่างไรเป็นอยู่อย่างไรคือเกี่ยวข้องกับชีวิตทั้งหลายทั้งปวงอย่างไรอย่างนี้แล้วเราจะได้อะไรก็ขอตอบอย่างกำปั้นทุบดินมันก็ต้องได้สิ่งซึ่งไม่เหมือนกับสิ่งที่เรากำลังได้อยู่ในเวลานี้
ดี๋ยวนี้เรากำลังได้ความทุกข์อย่างน้อยก็ความโง่ความหลงยึดถือในนั่นในนี่จนมีความทุกข์มีโลภมีโกรธมีหลงมีเกลียดมีกลัวมีปัญหาจนไม่รู้ว่าทำไมมันจึงจะต้องเอามาเป็นปัญหาหรือมีความทุกข์นี่ที่เราได้อยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติที่เป็นไกรวรรณธรรมถ้าเมื่อใดเราเข้าถึงสิ่งนี้เราก็ได้สิ่งที่ตรงกันข้ามจากสิ่งที่เรากำลังได้อยู่เวลานี้ สิ่งที่ได้อยู่ในเวลานี้ก็คือความทุกข์หรือปัญหาต่างๆทำไมจึงต้องมาที่นี่จะต้องมาพูดมาฟังมาศึกษากันทำไมนอนที่บ้านไม่สบายดีกว่าเพราะว่าเรามันทนไม่ได้เรายังมีปัญหามีอะไรรบกวนเรามีความกระหายอยากที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดเราก็รู้สึกหรือเชื่อว่าเรายังไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดเรากลัวว่าเกิดมาทั้งทีจะเสียชาติเกิดนี่เราจึงดิ้นรนจะให้ได้สิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดเราจึงต้องศึกษาให้รู้จักสิ่งที่สูงสุดนี่เรียกว่าพูดกันในระดับสูงสุดแต่ถ้าพูดให้ในระดับที่มันต่ำลงไปมันก็เป็นเรื่องของคนที่โง่มากขึ้นจนไม่รู้ว่าจะอยู่กันอย่างไรจะพูดจากันอย่างไรจะทำมาหากินกันอย่างไรจึงจะมีความสงบสุขเดี๋ยวนี้เราพูดกันถึงขนาดที่ว่าน่าจะมีข้าวกินมีอะไรสบายแล้วแต่ทำไมเรายังมีความทุกข์หรือว่าแม้ว่าจะเป็นเทวดาแล้วมันก็ยังมีความทุกข์เพราะมันยังโง่ต่อสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมนั้นไกรวรรณธรรมมันต้องเป็นสิ่งที่หยุดหรือเป็นที่จบสิ้นลงของความทุกข์ถ้าใครไปถึงข้าวไปรู้ข้าว โดยส่วนตัวบุคคลมันก็เรียกว่าไม่รู้จักความทุกข์ไม่มีความทุกข์ในส่วนตัวบุคคลเป็นสันติสุขเฉพาะบุคคลเพราะเหตุว่าบุคคลมันหายไปนี่ถ้าพูดอย่างสมมติหน่อยก็เรียกว่าถ้าเรารู้จักไกรวรรณธรรมมันก็จะกลายเป็นความว่างจากตัวตนคล้ายว่าเรานี่เนื้อตัวเราจิตใจของเราอะไรทั้งหมดมันสลายกลายเป็นความว่างมันล้อมเป็นอันเดียวกันกับไกรวรรณธรรมกลายเป็นความว่างที่สุดว่างจากตัวตนนี่มันได้สิ่งที่มันไม่เหมือนกับที่เรากำลังได้อยู่ในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์จะต้องรู้จักเราได้สิ่งเรารู้จักการที่ว่าเรามันหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวไม่มีตัวล้อมหายกลายเป็นความว่างกลายเป็นความว่างสากลไปกับสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมหรือว่าธรรมชาติแห่งสุญญตาอะไรสุดแท้นี่ผลของการที่เข้าถึงไกรวรรณธรรมในส่วนตัวบุคคลน่าจะมานั่งตัวตายหรือจะมานั่งเป็นทุกข์อยู่อย่างไรหรือจะมาทะเลาะวิวาทกันอยู่ได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้ เรียกว่าส่วนสังคมก็พลอยหมดปัญหาไปด้วยไม่มีเรื่องที่จะต้องเบียดเบียนกัน เมื่อคนหนึ่งมันล้อมตัวเป็นความว่างไปหมดแล้วก็แปลว่าทุกคนก็ล้อมตัวเป็นความว่างไปด้วยกันหมดเป็นสิ่งเดียวกันหมดก็ทะเลาะกันไม่ได้ไม่มีคู่ทะเลาะเพราะมันเหลือแต่ตัวเดียวไปทั้งหมดนี่เรียกว่าความรักสากลเมตตาสากลอะไรที่มันเป็นสิ่งเดียวนั้นมันเกิดขึ้นมาได้เพราะการเห็นสิ่งนี้เดี๋ยวนี้เรามีตัวกูมีของกูแล้วก็แยกกันออกไปทุก
ชีวิตที่มันจะคิดนึกรู้สึกได้มันก็มีมากมายไม่รู้กี่โกรธกี่ล้านไม่มีใครยอมรู้สึกว่าเป็นตัวเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันใครมาพูดขึ้นถึงเรื่องนี้ก็หัวเราะเอาจะเป็นสิ่งเดียวกันยังไงได้เป็นคนคนเดียวกันยังไงได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีไกลวันเราจะทำในจิตใจของบุคคลนั้นมันจึงแบ่งแยกเป็นตัวกูเป็นของกูเรื่อยไปทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาหรือแม้แต่พรหมในพรหมโลกที่ว่าสูงสุดแล้วยังมีตัวกูตัวโตๆสัตว์เดรัจฉานก็อีกจะมีตัวกูนี่น้อยๆเล็กๆแล้วไม่ค่อยรุนแรงเราพอจะพูดได้ว่าไอ้ตัวกูของกูนี่มันใหญ่และมันแรงขึ้นตามในความคิดนึกที่มันฉลาดวิวัฒนาการมากขึ้นแต่แล้ววิวัฒนาการไปในทางที่ไม่เห็นไกลวันเราจะทำถ้าเราเกิดเห็นไกลวันเราทำขึ้นมาไอ้โลกนี้มันก็จะมีสันติสุขคือการเบียดเบียนมันมีไม่ได้เพราะมันล้อมเป็นตัวเดียวกันนี่เรียกว่าความเต็มเปี่ยมของไอ้ความเป็นมนุษย์คือมีจิตใจเต็มเปี่ยมอยู่ด้วยธรรมะชนิดนี้แล้วก็มันไม่หิวไม่กระหายไม่พร่องไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่เรียกว่าเราดูกันทีเดียวคร่าวๆว่าเราจะต้องรู้จักไตรวัฏธรรมในลักษณะอย่างนั้นโดยวิธีอย่างนั้นแล้วผลมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเป็นต้นนี่เป็นการสรุปเอาแต่ใจความของเรื่องที่ได้บรรยายมาแล้วนี่เพื่อมันเป็นผลยิ่งขึ้นในการปฏิบัตินี่อยากจะขอโอกาสสักหน่อยหนึ่งพูดกันอีกตอนหนึ่งข้อแรกก็อยากจะพูดว่าเรานี่อย่าเป็นคนประมาทหรือโง่หรืองมงายอวดดีอย่าอวดดีว่าเรารู้แล้วถ้าอย่างโง่ถึงกับว่าพอได้ยินคำพูดในศาสนาอื่นพวกอื่นก็หาว่าเขาโง่รู้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิไปจะหมดที่แล้วมาเราก็เห็นกันอยู่ว่าพอเอ่ยขึ้นคริสเตียนเราก็ว่าไอ้มิจฉาทิฏฐิพูดถึงศาสนาฮินดูไสยศาสตร์ก็เรียกว่าไอ้มิจฉาทิฏฐิหรือจะพูดถึงนักที่เต๋าเราก็จะด่าเขาว่าเจ๊กป่าอีทำนองนี้มันเป็นเรื่องที่มองคนอื่นผิดไปหมดหารู้ไหมว่านั่นเพราะว่าเรามันไม่รู้คือมันหลับตาหรือมันตาบอดเดี๋ยวนี้พอมารู้เรื่องไตรวัฏธรรมจะกลายเป็นอันเดียวกันตัวเดียวกันสิ่งเดียวกันเหมือนกันไอ้เปลือกข้างนอกนั้นหายไปเหลือแต่ข้างในเหมือนกันนี่เรียกว่าเป็นมนุษย์ด้วยกันก่อนไอ้พวกคนที่เราหาเขาว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเราจะหลับตาจะไม่แล้วมองกันอีกทางหนึ่งว่ามันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันศาสนาบางศาสนาก็มีมาแต่ก่อนพุทธกาลก็มีท้องสมัยพุทธกาลก็มีหลังมานั่นเองแต่เร็วๆนี่ก็มีแล้วมันของใครมันของมนุษย์ด้วยกันมนุษย์ที่ต้องการจะดับความทุกข์จะหาความสุขด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นผู้ที่มีปัญหาอย่างเดียวกันอย่างนี้กันเสียก่อนเราอย่าไปหาหรือจะไปจับเขาไว้ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นคนโง่เป็นคนมิจฉาทิฏฐิเป็นคนศัตรูปรปักษ์อะไรถ้าใครเคยมีความรู้สึกคิดนึกอย่างนี้ก็ทิ้งไปจะได้ไม่ยากเย็นอะไรไม่ต้องมีปัญหาอะไรมาก
หรือว่าเลิกหรือทิ้งไปเสียไม่ต้องสนใจที่จะหาว่ามันมีวิชาทิฏฐิอะไรเป็นข้าศึกเป็นปรปักษ์เป็นผู้แข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางศาสนาโดยถือว่าถ้าศาสนาใดมันยังคงมีอยู่ในโลกในเวลานี้ได้ก็พอจะกล่าวได้ว่ามันต้องมีส่วนที่ดีที่ถูกที่มีประโยชน์แต่ว่าเขาได้พูดไว้ในรูปหนึ่งแบบหนึ่งคือใส่ภาชนะที่ต่างกันหมายความวิธีการที่ต่างกันเพื่อให้เหมาะแก่บุคคลนั้นๆในถิ่นนั้นๆในยุคนั้นๆสมัยนั้นๆหรือวัฒนธรรมชนิดนั้นไอ้ข้างผิวนอกนี่เราไม่เอาข้างในว่ามันเป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นมนุษย์เหมือนกันจะจำคำว่ามนุษย์เหมือนกันนี่ไว้เพราะมันมาจากต้นตอเดียวกันคือสิ่งที่เรียกว่าไตรวรรณธรรมมันเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์เขาจึงต้องพูดไปตามขั้นตามตอนของวิวัฒนาการมันจึงก็ผิดกันบ้างก็ได้เพียงเปลือกนอกเนื้อแท้มันก็มีความเป็นมนุษย์ที่ดิ้นรนจะดับความทุกข์จะถึงความสุขท่านเมื่อกล่าวถึงคำบางคำเช่นคำว่าปฐมเหตุบางคนจะค้านเสียงแข็งว่าในพุทธศาสนาไม่มีอย่างนี้เป็นต้นที่จริงคำว่าปฐมเหตุนั้นมีมากกว่าที่จะมีแต่ไม่ได้เรียกว่าปฐมเหตุก็ได้กล่าวไว้ในลักษณะยอมรับว่าที่แรกมันก็มีสิ่งหนึ่งแล้วมันจึงมีสิ่งหนึ่งตามกฎของอิทัปปัจจยตาก็มีสิ่งนี้ปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมันก็ถอยหลังไปได้เรื่อยจนถึงที่สุดเพราะมีสิ่งอยู่สิ่งหนึ่งสิ่งเหล่านี้จึงมีขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนไม่เป็นบุคคลเช่นพระเป็นเจ้าเป็นต้นแต่ถ้าใครเขาจะเรียกว่าพระเป็นเจ้าก็ช่างเขาเพราะเขาอยากจะเรียกอย่างนั้นเพราะมันเหมาะแก่เขาเหมาะแก่จิตใจของเขาเขาก็พูดถูกแล้วที่เขาจะถือว่ามันมีปฐมเหตุที่ทำให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีวัฒนาการออกมาเขาจะเรียกว่าพระเจ้าก็ตามใจเขาให้เราจะเรียกว่ากฎของธรรมชาติก็ตามใจเรามันควรจะได้นะที่เรียกว่าพอได้ยินถ้อยคำในศาสนาอื่นแล้วอย่าเพ้อคิดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือโง่เราก็อีกจะเป็นคนโง่เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเราฟังเร็วเกินไปตัดสินเร็วเกินไปอะไรก็เร็วเกินไปจนไม่ได้เรื่องได้ราวนั้นเราจึงยอมรับกันว่าไตรวรรณธรรมเป็นปฐมเหตุก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนเวลาหรือก่อนพื้นที่หรือก่อนการเกิดอะไรเป็นเนื้อที่เป็นเวลาขึ้นมารายละเอียดก็พูดมาแล้วตั้ง10 กว่าครั้งถ้ายังไม่มองเห็นชัดก็ไปมองให้เห็นชัดแล้วก็แล้วกันถ้ามีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งจะมีอยู่ก่อนสิ่งใดทั้งหมดแล้วเต็มไปทั้งทุกคนทุกแห่งตลอดเวลาทั้งปวงเดี๋ยวนี้เรามีปัญหา เอาปัญหาในปัจจุบันเป็นหลักกันเรากำลังต้องการอะไรอย่างนี้เราต้องการความดับทุกข์ต้องการความไม่มีทุกข์เรากำลังแตกแยกกันเป็นพวกแล้วกำลังรบราฆ่าฟันกันแม้ในส่วนย่อยน้อยๆก็แตกเป็นพวกน้อยๆแม้แต่ในครอบครัวเดียวกันมันก็ยังมีเป็นคนนั้นคนนี้แล้วก็ทะเลาะวิวาทกันแม้แต่สามีกับภรรยาทำไมมันแตกแยกกันมากถึงขนาดนั้นก็เพราะไม่มีธรรมะเพราะไม่เห็นธรรมะเพราะไม่มีธรรมะแม้แต่กระพีหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าไตรวรรณธรรมถ้ามันจะเห็นธรรมะที่ถูกต้องอยู่กับส่วนหนึ่งเท่านั้นมันก็ทะเลาะกันไม่ได้
นี่เป็นผัวเมียกันแท้ๆก็ยังทะเลาะกันได้แล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้านแล้วก็ทะเลาะกันกับกลุ่มหมู่คณะเดี๋ยวนี้ประชาชนก็ทะเลาะกับรัฐบาลหรือว่าประเทศชาติก็ทะเลาะกันกับประเทศชาติอื่นๆกระทั่งคุมพวกกันจะมีการทะเลาะวิวาทที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่เรามีปัญหาอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมคือธรรรมะที่ทำให้ทุกคนมันล้อมเป็นตัวเดียวกันเป็นอันเดียวกันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งซึ่งบริสุทธิ์หรือว่าซึ่งสงบเย็นหรือซึ่งไม่มีความทุกข์เดี๋ยวนี้มันแยกมาเป็นประกายของการปรุงแต่งเป็นกิเลสเป็นตัวกูเป็นของกูเดี๋ยวนี้เรามีปัญหาอย่างนี้เราอาจจะรู้ได้หรือพูดได้กล่าวได้โดยไม่ต้องกลัวผิดว่าข้างหน้ามันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าเรามันยังโง่อยู่อย่างนี้เดี๋ยวนี้เรายังไม่มีวี่แววร่องรอยที่จะมองเห็นว่าเราจะฉลาดขึ้นระวังให้ดีเดี๋ยวจะหาว่าอาตมานี่เป็นครูทุกคนดูเองตัวเองดูอะไรด้วยตนเองก็แล้วกันว่ามันมีหวังไหมว่าข้างหน้านี่เราจะฉลาดขึ้นเพราะว่าหลายปีมาแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนักเพราะเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เพราะเราไม่ได้คิดให้ก้าวหน้าเพื่อจะโผล่เข้าไปหาสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมเราอยากจะมีตัวกูมีของกูมีอะไรอยู่ที่นี่จะมีเงินของกูทองของกูอะไรของกูอยู่ที่นี่มันก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงแน่นอนอนาคตก็จะต้องเป็นอย่างนี้ย้อนไปดูอดีตก็จะเห็นได้ว่าส่วนมากมันเป็นมาอย่างนี้มีตัวกูของกูเดี๋ยวนี้ก็มีตัวกูของกูในอนาคตก็จะมีตัวกูของกูทั้งหมดนี้เพราะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมนั่นเลยจึงกล้าพูดว่าอีกสัก10,000 ปีมนุษย์ก็อาจจะมีตัวกูของกูอยู่นั่นแหละแล้วก็ร้ายกาจไปกว่านี้ซะอีกเพราะว่าเขาไม่สนใจเรื่องไกรวรรณธรรมไม่มีข้าวเงื่อนว่ามนุษย์จะสนใจเรื่องไกรวรรณธรรมเพราะเดี๋ยวนี้กำลังค้นคว้าแต่ในทางที่ให้เกิดการแตกแยกไปโลกพระจันทร์ได้หรือไปได้ทุกโลกทุกดาวทุกดวงมันก็เพื่อการแตกแยกมันไม่ใช่เพื่อการรวมเป็นสิ่งเดียวกันเป็นไกรวรรณธรรมเราจึงเห็นว่าน่าจะพอกันทีสำหรับการแตกแยกแบ่งแยกเป็นตัวกูตัวสูเป็นของกูของสูเป็นในต่างๆเหล่านั้นมันเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสและเกิดความทุกข์เกิดเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเดี๋ยวนี้เราก็ต้องกล้าพอที่จะตัดสินใจเราเองว่าถ้าคนอื่นเขาไม่เอาก็เราก็ตามใจเขาเพราะว่าเรามีสิทธิมีโอกาสมีความสามารถที่จะเอาได้คือทำจิตใจของเราให้เข้าถึงในสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมคือเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงเข้าถึงธรรมะที่สูงสุดที่จะดับจะได้ซึ่งตัวกูของกูหรือจะดับความทุกข์ทั้งหลายจะได้หรือจะเรียกว่าเข้าถึงนิพพานก็ได้หรือว่าพวกอื่นเขาอยากจะเรียกว่าเข้าไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่ในโลกพระเจ้าเป็นอันเดียวกับพระเจ้าเขาก็ควรจะพูดได้เราอย่าไปขัดขอเขาขอแต่ว่าให้ความมุ่งหมายนั้นมันเป็นไปเพื่อความสงบระงับความหยุดความเย็นความไม่มีทุกข์กันแล้วกันนี่เราจะต้องเข้าใจไอ้สิ่งที่สูงสุดเด็ดขาดสิ่งนี้กันให้ได้อาตมายังเชื่อเหลือเกินว่า
เรื่องไตรวรรยธรรมซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติแท้ๆเนี่ยจะช่วยโลกทั้งโลกนี้ได้จึงอุตส่าห์เอามาพูดอย่างที่ไม่กลัวว่าคนจะรำคาญหรือตัวเองเราไม่คิดว่าจะเหน็ดเหนื่อยอะไรถ้าเราพูดให้คนทุกคนเข้าใจได้คนทุกคนก็จะล้อมตัวเป็นอันเดียวกันไม่มีเขามีเราได้มันเป็นศาสนาของธรรมชาติอาจจะพูดให้พวกคอมมิวนิสต์เป็นต้นเนี่ยก็ยอมรับได้หรือยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์ก็ยอมรับได้เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เขาอาจจะมองเห็นอยู่เห็นได้ด้วยตนเองแต่ถ้าไปพูดเรื่องพระเจ้าชนิดที่เป็นคนอย่างงมงายแล้วพวกคอมมิวนิสต์เขาด่าเหมือนกับที่เราได้ยินอยู่ทั่วไปเนี่ยคอมมิวนิสต์เขาด่าศาสนาที่มีพระเจ้าเพราะอธิบายพระเจ้าผิดลองอธิบายพระเจ้าให้ถูกให้เป็นพระเจ้าที่จริงคือพระเจ้าที่เป็นกฎของธรรมชาติพวกคอมมิวนิสต์ก็จะปุบปากหรือไม่มีอะไรจะพูดเพราะคอมมิวนิสต์เองมันก็รู้จักสิ่งนี้อาศัยสิ่งนี้พัฒนาตัวเองอยู่แต่มันเป็นไปในเรื่องโลกถ้ามันขยับมาในเรื่องธรรมมันก็เรื่องธรรมะมันก็มีผลอีกทางหนึ่งเต็มคู่กันขึ้นมาในเรื่องความสงบสุขทางธรรมทีนี้เราจะไม่ให้จะคล้ายๆกับว่าจะไม่ให้ใครคิดอย่างอื่นนอกไปจากที่เราคิดหรือพูดด้วยถ้อยคำอย่างอื่นนอกจากที่เราพูดถ้าเราก็ไม่รู้จักพูดหรือไม่รู้จักคิดให้มันเข้าเป็นสากลเป็นอันเดียวกันคือสิ่งที่เรียกว่าไตรวรรยธรรมได้แก่กฎของธรรมชาติที่ควบคุมกำกับอยู่ในตัวธรรมชาติให้มนุษย์ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติก็ได้ผลมาตามที่ตัวต้องการเราไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดบุคคลอีกประเภทหนึ่งจะทำลายศาสนาจะทำลายความสงบสุขของมนุษย์เราจะต้องคิดให้ถูกต้องหรือต้อนรับให้ถูกต้องว่ามันเป็นมนุษย์เหมือนกันจะต้องไปกลัวมันทำไมเมื่อไอ้สิ่งที่ถูกต้องหรือดีกว่าที่มันรู้อยู่ให้มันได้ยินได้ฟังมันก็ต้องรับเพราะมันก็ต้องการจะดับความทุกข์ด้วยเหมือนกันไม่มีใครอยากได้ความทุกข์นี่เรื่องอื่นมันไม่อาจจะมาเป็นเรื่องสมานสามัคคีกันได้นอกจากเรื่องความจริงของธรรมชาติซึ่งไปเที่ยวฝากอยู่ในศาสนานั้นศาสนานี้ในรูปต่างๆกันจนเข้าใจยากเอามาใส่ครบตามล้อมเป็นอันเดียวเสียใหม่ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามธรรมชาติผลเกิดขึ้นตามธรรมชาติให้ทุกคนมันมองเห็นชัดมันก็จะมีสันติสุขในโลกนี้ได้เดี๋ยวนี้ทางความรู้สมัยใหม่ความรู้อย่างสมัยใหม่เขาก็เริ่มมองเห็นธรรมชาติแต่มองเห็นด้านเดียวคือเห็นในทางวัตถุมากเกินไปไม่สนใจในทางนามธรรมหรือที่ยิ่งขึ้นไปกว่าทางนามธรรมไอ้ทางวัตถุมันก็เป็นธรรมชาติทางนามธรรมมันก็เป็นธรรมชาติหรือถ้าจะมีอะไรยิ่งไปกว่านั้นเป็นที่ดับของไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็ยังคงเป็นธรรมชาติทีนี้ก็ไปรู้จักธรรมชาติในส่วนที่เป็นวัตถุแล้วก็ใช้ในทางที่จะส่งเสริมตัวกูของกูนี่มันยิ่งไกลไปไม่รู้เรื่อง
มันก็กลายเป็นเหมือนกับว่าตอกลิ่มเอาเด็กสกัดเรื่องลิ่มมาตอกให้มันแตกกระจายออกไปเป็นมากแขนงหลายเสียงหลายแขนงไกลไฟมันไม่มีอะไรที่จะเอามาล้อมให้เป็นอันเดียวกันมันมีแต่จะตอกลิ่มให้แตกออกไปเป็นหลายทิศหลายทางเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่ามันโง่ต่อสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมมันโง่ต่อความรู้ที่บอกว่ามันมีเพียงสิ่งเดียวสิ่งที่ของเป็นของจริงนั้นมีเพียงสิ่งเดียวเอกังหิสัจจังนัตถุติยมัตถินี่เป็นภาษาบาลีว่าของจริงมีสิ่งเดียวไม่มีส่วนที่สองนี่มันไม่รู้จักในสิ่งเดียวสิ่งที่มีอยู่เพียงสิ่งเดียวมันก็โง่ทำให้แตกแยกออกเป็นหลายสิ่งนี่เรื่องมันตอกลิ่มคือปฏิกิริยาที่ออกมาเป็นกิเลสเห็นแก่ตัวเป็นตัวกูของกูมีความเห็นแก่ตัวมันก็ตอกลิ่มออกไปตัวหนึ่งที่ถ้าจะให้ล้อมก็เป็นอันเดียวมันก็ต้องรู้จักสิ่งซึ่งมีอยู่เพียงสิ่งเดียวคือไกรวรรณธรรมอย่าให้ปรุงออกมาเป็นกิเลสแต่ให้ปรุงมาเป็นความรู้คือโพธินี่มันก็จะหลอมเป็นอันเดียวกันได้ถ้ามันมีปัญญาหรือโพธิในสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมที่ปัญหาสุดท้ายก็น่าจะมองดูกันในแง่ว่ามันจะมีอะไรที่มาช่วยทำให้เราโดยความคิดที่จะล้อมตัวกันเข้าด้วยกันมันก็เป็นเรื่องเห็นกันอยู่แท้ๆแล้วก็เราก็ไม่ยอมทำคือไม่รู้จักเข็ดหลาบเราไม่รู้จักเข็ดหลาบต่อความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันเราไม่ละอายต่อการที่โง่ทำให้ความทุกข์นี่มันเกิดขึ้นทุกวันเราก็ไม่กลัวความทุกข์ชนิดนี้เราไปกลัวที่มันจะไม่มีความทุกข์ชนิดนี้เราไปกลัวว่าจะไม่มีตัวกูของกูเราไม่กลัวว่ามันมีตัวกูของกูเนี่ยมันร้ายกาจแล้วเราไปกลัวว่ามันจะไม่มีตัวกูของกูเพราะว่ายังเห็นแก่ตัวยังอยากจะเข้าข้างตัวอยากจะมีตัวอยากจะดีอยากจะเด่นอยากจะอะไรไปต่างๆตามภาษาของความรู้สึกที่มันเป็นกิเลสเป็นความเห็นแก่ตัวขอให้มองในทางที่จะรู้จักเข็ดหลาบกันบ้างเถิดความทุกข์ทั้งหลายมันก็แสดงมามากมายแล้วเราก็ทำเองเพราะเราไม่มีปัญญาไม่มีความรู้อย่างอื่นนอกจากจะทำให้มันเกิดแต่สิ่งยุ่งยากลำบากที่เป็นทุกข์แม้แต่จะแสวงหามากินมาใส่ปากใส่ท้องก็ยังไม่รู้จักแสวงหาอย่าให้มันเกิดความลำบากหรือเป็นทุกข์มันมีจิตใจที่เป็นทุกข์เสียเรื่อยได้ก็เป็นทุกข์เสียก็เป็นทุกข์แพ้ก็เป็นทุกข์ชนะก็เป็นทุกข์ตื่นอยู่ก็เป็นทุกข์นอนหลับก็เป็นทุกข์นี่มันฉลาดแต่ในทางที่จะเป็นทุกข์แล้วมันก็ไม่รู้จักเข็ดหลาบเพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่รู้จักละอายมันไม่รู้จักเข็ดหลาบอย่างเรื่องเกิดเมื่อเช้านี้ควรจะจำไว้เป็นตัวอย่างสำหรับจะเข็ดหลาบพอมาเดี๋ยวนี้มันก็ลืมแล้วพอพรุ่งนี้ก็ลืมแล้วมันก็รุดหน้าไว้หาไอ้เรื่องตัวกูของกูอะไรกันใหม่ต่อไปอีกเรียกว่าเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเพราะความไม่รู้จักเข็ดหลาบ
แต่เพราะว่ามันโง่ถึงขนาดที่ไม่รู้ว่านี้เป็นความทุกข์มันก็เลยไม่อยากจะเข็ดหลาบไม่รู้จักความเข็ดหลาบเพราะไม่รู้ว่านี้เป็นความทุกข์แต่มันก็รู้สึกว่าเจ็บปวดหรือทนทรมานแต่ก็ไม่รู้จักเข็ดหลาบถ้ามันมีอะไรที่คอยทวงกันไว้เรื่อยก็คืออวิชชาความโง่ความหลงนี่มันคอยทวงไว้เรื่อยให้โพธิหรือปัญญานะมันเลิกล้างไปทุกคราวแม้ว่ามันจะเคยเกิดขึ้นบ้างแต่แล้วมันก็มีอวิชชาเนี่ยลบล้างไปเสียสร้างเรื่องอื่นอันใหม่ขึ้นมาอีกอย่างนี้เรื่อยๆไปจนกระทั่งตายถ้าเราจะถือตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คืออย่าประมาทก็มาดูกันให้ดีๆก่อนแต่ที่จะตายนี่ให้จิตใจมันรู้แจ้งพอสิ่งที่เรียกว่าสูงสุดประเสริฐที่สุดคือบรมธรรมคือความที่ไม่มีทุกข์เลยเขามองเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไกรวรรณธรรมหลักว่าธรรมชาติซึ่งเป็นธาตุอยู่ตามธรรมชาติไม่ควรจะไปหลงเข้าใจผิดเป็นตัวกูของกูถ้าได้อย่างนี้มันก็จะมีจิตใจที่แจ่มใสสะอาดสว่างสงบเพิ่มขึ้นอาจจะถึงที่สุดได้ก่อนแต่ที่จะตายเมื่อเกิดมาทั้งทีก็ไม่เสียทีที่เป็นมนุษย์หรือได้พบพระพุทธศาสนาคือได้พบกับจิตใจที่สะอาดสว่างสงบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เราสวดกันอยู่เสมอว่าพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านเกิดมาทั้งทีก็ขอให้ได้เบิกบานอย่าให้ตายไปเสียโดยไม่รู้จักกับความเบิกบานที่จะได้ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนานี่คือการย้ำแล้วย้ำเล่าขอร้องแล้วขอร้องเล่าว่าเมื่อทางอื่นมันไม่ลัดไม่ตัดลัดพอมันก็มีอยู่ทางนี้ทางเดียวที่จะตัดลัดคือรีบรู้จักสิ่งที่เรียกว่าไกรวรรณธรรมกันเสียทุกๆคนเถิดจะเห็นว่าทั้งหมดเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอย่างเดียวกันเป็นว่างจากตัวตนอย่างเดียวกันจิตใจเป็นว่างจากตัวตนอย่างเดียวกันหมดทุกคนแล้วการมือเท้าก็ทำการทำงานไปได้โดยจิตใจชนิดนี้มันก็ไม่เบียดเบียนกันทุกคนก็มีกินมีใช้แล้วก็ไม่ต้องเบียดเบียนกันเมื่อที่เราเห็นในสัตว์เดรัจฉานแท้ๆนกหนูบางพวกไม่ได้เบียดเบียนกันเป็นอยู่ด้วยกันที่เรียกว่าอยู่ร่วมกันอย่างสันติยิ่งกว่ามนุษย์ซึ่งรู้จักแต่เบียดเบียนกันแล้วปากก็จะพูดว่าอยู่ร่วมกันอย่างสันติทั้งสู้สัตว์เดรัจฉานตัวเล็กๆก็ไม่ได้ที่มันอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติเพราะมันไม่มีตัวกูของกูในจิตใจมันปล่อยจิตใจให้ว่างเป็นอันเดียวกันไปตามธรรมชาติปราศจากตัวกูของกูหิวก็ไปหากินอิ่มก็นอนหิวก็ไปหากินอิ่มก็นอนมันก็เป็นเรื่องที่ถูกตามธรรมชาติมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ชอบเพียงแต่ว่าอะไรกินแล้วก็พอแล้วต้องการสวยงามต้องการอร่อยต้องการสนุกสนานต้องการบำรุงบำเรออะไรมากไปและสิ่งเหล่านี้มันครอบงำจิตใจดึงเอาไปหมดเป็นตัวกูของกูสูงสุดสูงยิ่งกว่าฟ้าหรือยิ่งกว่าโลกอะไรสักอีกเนี่ยก็ให้เข้าใจแต่ว่ามันก็ไม่รู้จักธรรมชาติอันแท้จริงคือความว่างจากตัวตนของตนที่เป็นไกรวรรณธรรมดังที่กล่าวแล้วนี่การบรรยาย13ครั้งทั้งนี้
เรียกว่าออกจากประหลาดอยู่แล้วชื่อมันก็แปลกอยู่ที่เรียกว่าไกรวันลยธรรมขอจำไว้ง่ายๆว่าพูดถึงเรื่องไกรวันลยธรรมนั่นคือพูดถึงเรื่องสิ่งเดียวสิ่งเดียวเท่านั้นไกรวันระยะแปลว่าสิ่งเดียวเท่านั้นทุกหนทุกแห่งทุกเวลาทุกการทุกสมัยมีสิ่งเดียวเท่านั้นเป็นอสังขตธรรมเป็นกฎที่มนุษย์จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องอย่าไปมีตัวกูของกูนี่หัวข้อที่เคยบรรยายมาแล้วก็มีอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงจึงได้สมมติให้เป็นพระเจ้าเป็นธรรมะอย่างยิ่งคือตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างยิ่งเป็นกฎของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นกฎแห่งอิทัปปัจจตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีแล้วขยายออกมาเป็นกฎแห่งอริยสัจว่าต้องกำจัดตัณหาปาทานตัวกูของกูเสียความทุกข์จึงจะไม่เกิดขึ้นในสิ่งทั้งปวงนี้มันมีธาตุแห่งความเป็นพุทธะคือจะรู้จักไกรวันลยธรรมนี้ได้แม้ว่ายังเป็นสัตว์ว่าชีวิตที่ยังหลับอยู่เหมือนกับต้นไม้หรือเหมือนกับทำนองนี้มันก็มีส่วนแห่งความรู้ที่จะวิวัฒนาการต่อไปท่านอย่าได้ถือว่าเราเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีนี่จะไม่มีเชื่อความเป็นพุทธะอย่างไรได้แม้แต่ในต้นไม้มันก็ยังจะมีหรือถ้ามองกันให้ลึกซึ้งแล้วมาจะในก้อนกรวดก้อนหินก้อนดินมันก็ยังจะมีแต่มันยังหลับอยู่มากฉะนั้นถ้ายังพูดถึงว่ากฎเกณฑ์ของไตรวันลยธรรมนี้จะไม่มีวันสูญสลายจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันสูญสลายเป็นของคงทนที่เรียกว่าคงกระพันชาตรีนั่นเป็นอย่างยิ่งที่นี้ก็เลยพูดมากที่สุดถึง3 วันว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วจะเป็นเรื่องต่อรองกันได้เพื่อทำความเข้าใจอันดีในระหว่างศาสนาในวันนี้ก็พูดเฉพาะในข้อสรุปความทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นเครื่องเตือนความทรงจำแล้วก็บอกให้ทราบว่าเมื่อไตรวันลยธรรมถูกรับออกมาเป็นเครื่องคุ้มครองโลกแล้วโลกก็จะมีแต่ความสงบสุขอย่างเดียวเนี่ยเป็นอันว่าจบเรื่องไตรวันลยธรรมโดยข่าวเงื่อนที่ควรจะนำมาพูดกันในหมู่พุทธบริษัทเราผู้ถือธรรมชาติเป็นหลักปราศจากตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาการบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอพระสงฆ์ทั้งหลายสวดคณะราษฎรตามเคยต่อไปโดยสมบูรณ์